ค่ะนี่ก็เป็นน้ำตกเนื้อนะคะ เป็นน้ำแล้วก็ใส่น้ำปุ่นนะคะ ต้นหอมแดงนะคะผงชูรสเกลือค่ะน้ำตาลนิดเดียวนะคะเป็นอะไรที่ตักแก้วพลาสติกสิเมื่อกี้ใส่น้ำมะนาวไปนะคะเมื่อกี้แล้วก็พริกป่นแล้วก็ข้าวคั่วนะคะอันนี้คือเราทำในปริมาณที่เยอะนะคะแบบเป็นกะละมังเลยก็จะประมาณนี้นะคะนะมาไปยางไปหรือยังเอาไปในถุงไปก็คลุกให้เข้ากันนะคะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะน้ำตกเนื้อค่ะร้านนี้แม่ค้าบอกว่าไม่ต้องชิมก็รู้แล้วนะคะกะประมาณเอาทุกวันจนรู้